ชีวิต3 คนที่50 คนที่เพิ่มแล้วก็เฝ้าระวังที่ 47,786 คนเพิ่มมา 1,890 คนก็ในส่วนของผู้ติดเชื้อนะคะเป็นผู้ที่ใกล้ชิดหรือสัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้านะคะส่วนใหญ่ที่กรุงเทพภูเก็ตและสงขลาคนไทยกลับจากต่างประเทศไปสถานที่ชุมชนการค้นหาในเชิงรุกนะคะที่ยะลาก็ติดเชื้อใกล้เคียงนะคะตอนนี้ปทุมธานีเป็นจุดสำคัญนะคะประมาณ2 รายและกรุงเทพมี 1,450 ราย412 รายพระนครศรีอยุธยา8 รายสมุทรปราการ5 รายแล้วก็นครราชสีมา18 รายอันนี้ก็คือที่ระบบการตัวยอดสะสม 2,854 รายนะคะเป็นก็คือรักษาหายแล้ว